ในการเข้าตั้งค่าเราเตอร์รุ่นนี้ก็ให้คุณเชื่อมต่อโน้ตบุ๊กกับ Wi-Fi ของเราเตอร์รุ่นนี้ก่อนนะครับหลังจากนั้นพอเราเชื่อมโน้ตบุ๊กเข้ามายัง Wi-Fi แล้วเราสามารถปิงไปที่ IP 192.168.0.1 ได้นะครับให้คุณเปิดเบราว์เซอร์นะครับแล้วก็พิมพ์ http://192.168.0.1 แบบนี้ Enter ครับก็จะเห็นหน้าล็อกอินแบบนี้ให้คุณใส่ username เป็นแอดมินนะครับดูตามด้านหลังตรงนี้ก็จะมี username ในการเข้าเว็บตั้งค่าอยู่ username เป็นแอดมินแต่ password เนี่ย password default ค่อนข้างยากนะครับหลังจากพิมพ์ password แล้วก็ล็อกอินครับโอเคเข้ามาได้แล้วเป็นเว็บตั้งค่าของ D-Link DWR-M905 รุ่นนี้นะครับจะมีฟังก์ชันให้ดูค่อนข้างเยอะมี Visage ด้วยนะครับเป็นตั้งออโต้แต่ว่าผมไม่ค่อยชอบผมก็จะมาดูส่วนต่างๆด้วยตัวเองนะครับดู Operation Mode ครับ Operation Mode ก็คือโหมดการใช้งานตัวเราเตอร์นี้มี3โหมดโหมด Gateway ก็คือเขาจะทำที่เป็นตัวกั้นเป็นทางออกนะครับแล้วมี NAT ฟังก์ชันอยู่ด้วยสามารถใช้ลักษณะของ WAN LAN Mode แล้วก็ PPOE DHCP มีใช้เป็น VPN Client ได้ด้วยตามนี้นะครับตอนนี้ก็ default เป็น Gateway หรือคุณจะเอาไปใช้เป็น Bridge ก็ได้ก็คือ Bridge ทุกพอร์ตเข้าด้วยกันนะครับแล้วเปิด Wi-Fi ก็จะใช้อินเทอร์เน็ต 3G 4G ก็ใช้พอร์ตทุกพอร์ตเป็น LAN หมดนะครับหรือจะใช้เป็น Wireless ISP ก็ได้ก็จะมีฟังก์ชันตามนี้คล้ายๆกันนะครับผมก็ส่วนใหญ่เราใช้เป็น Gateway อยู่แล้วนะครับตัวนี้ไม่ต้องปรับก็ได้นะครับเรามาดู Status ปัจจุบันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ Status ก็คือสถานะทั่วๆไปผมจะไล่ตั้งค่าไปเรื่อยๆนะครับผมสังเกตว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi แถวที่ผมอยู่เนี่ยค่อนข้างช้าเข้าใจว่าตอนนี้มีการชนกันของสัญญาณค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็สมาร์ทโฮมวิ่งได้นะไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าการโหลดผ่านมือถือผ่านคอมเนี่ยก็จะช้านิดๆหน่อยๆนะครับแล้วก็ถัดไปมาดู Status มี MAC address มี Internet Type Default Gateway นะครับ Default Gateway ก็คือ IP ของอินเทอร์เน็ตบ้านผมนั่นเองเหมือนเขาเชื่อมต่อผ่าน WAN แล้วนะครับตัวนี้เป็น IP ของ WAN ผมมีการเสียบสายแลนจากอินเทอร์เน็ตบ้านมาใช้ตอนนี้เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่าถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านมีจะได้สปีดเท่าไหร่ถ้าอินเทอร์เน็ตบ้านหลุดจะได้สปีดเท่าไหร่นะครับตอนนี้สังเกตดูก็ตามนี้ IPv4 IPv4 ก็คือเบอร์ IP ต่างๆนะครับ IPv6 ไม่ได้ใช้ Mobile Network ครับตอนนี้เชื่อมต่อเสา DTAC นะครับก็ข้อมูลตามนี้ครับมาดูการตั้งค่าครับการตั้งค่ามีอะไรบ้างเราสามารถตั้งค่าได้ทั่วๆไปนี่แหละครับเราจะค่อยๆไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้เป็น Visage ครับไม่ตั้งนะครับผมไม่ออโต้อยู่แล้วผมไปดูเองเลยส่วนแรกการตั้งค่าทางหน้า Network ครับสามารถตั้ง IP Gateway คือ IP ของเราเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ Default Gateway Work Mode ได้หมดเลยนะครับปกติ Default ก็ได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปตั้งอะไรให้ยุ่งยากนะครับ WAN Setting มีค่อนข้างเยอะเลย WAN Setting ก็คือพอร์ต WAN ปกติตอนนี้เชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านนะครับได้ IP 192.168.10.1 นะครับเป็นเกตเวย์นะส่วน IP ของเขาก็เมื่อสักครู่นะครับ WAN รับโดย TCP มานะครับถัดมา PPTP ครับตัวนี้เป็นการใช้เราเตอร์ตัวนี้เป็น VPN Client VPN Gateway นะครับเราจะ VPN เข้าไปยังบริษัทเพื่อเชื่อมต่อนะครับเป็นท่อเข้าไปให้เครื่อง Client ที่เชื่อม LAN หรือเชื่อม Wi-Fi อยู่สามารถเข้าถึงสำนักงานใหญ่ของเราได้อะไรประมาณนี้นะครับ PPTP สามารถใช้งานได้แต่ทุกวันนี้ PPTP เขาไม่ค่อยนิยมเขานิยมโปรโตคอลที่สูงกว่านี้นะครับ L2TP ก็ได้เช่นเดียวกันเป็น VPN ชนิดหนึ่งเราก็ใช้เราเตอร์ตัวนี้เป็น VPN Gateway ได้นะครับการตั้งค่าค่อนข้างละเอียดนะครับ L2TP v3 ก็เช่นเดียวกันสามารถสร้างท่อ VPN เข้าไปยังสำนักงานใหญ่ได้นะครับก็จะมีบางอย่างที่ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับอย่าง GRE เนี่ยผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ครับส่วนใหญ่ก็ข้ามเลยครับ IPv6 ไม่ได้ใช้ IPv6 LAN ก็ไม่ได้ใช้ Tunnel
kernel ก็ไม่ได้ใช้ครับถัดมา VLAN bridge นะครับปกติแล้วไม่ได้ใช้ VLAN ID tag VLAN อะไรพวกนี้ไม่ได้ใช้ครับ default route default route ตอนนี้ไปที่ WAN แล้วก็ไปที่ LTE นะครับน่าจะเป็นการเรียงลำดับครับ static route ไม่ได้ตั้งครับ ping check เป็นเครื่องมือนะครับถัดมาดู LTE ครับ LTE เราสามารถที่จะตั้งค่าได้ตามทางซ้ายนะครับสามารถที่จะมาใช้งาน SMS ได้ Pin Manage ก็ถัดมา LTE ตรงนี้ก็คือข้อมูลครับตอนนี้เปิดเชื่อมต่อ LTE อยู่ก็สามารถใช้อันนี้และ number APN อินเทอร์เน็ตนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ SIM NT คุณต้องตั้ง APN ใหม่เป็นของ SIM NT นะครับ Band Setting ก็มีตามนี้สามารถติ๊กเข้าติ๊กออกได้นะครับว่าต้องการความถี่เท่าไหร่บ้างนะครับถัดมา Wireless ครับเป็นการตั้ง Security ของ Wi-Fi ส่วนแรกต้องการที่จะ Disable Wireless LAN หรือเปล่านะครับถ้า Disable ก็คือติ๊กถูกถ้าไม่ติ๊กถูกก็คือใช้งานอยู่ปกตินะครับก็สามารถตั้งค่าได้ตัวนี้จะมีเฉพาะขึ้น 2.4 อย่างเดียวเป็นโหมด AP หรือ Client นะครับตอนนี้ก็ใช้เป็น AP แล้วก็ SSID ตามนี้ข้อมูลก็เป็น default ได้หมดเลยนะครับก็ปกติก็ปล่อยตามนี้เลยสัญญาณก็เต็มที่ Auto Channel ด้วยนะครับส่วน Security การตั้งค่า Web Key Security ก็จะมี SSID นี้สามารถที่จะตั้งชนิดของ WPA ได้เป็น WPA 2 แล้วก็ WPA 3 นะครับเป็น default มาอยู่แล้วอื่นๆก็ตามนี้ส่วนรหัสนะครับรหัสก็เป็นเนี่ยครับเป็น passphrase หรือเป็น hex ก็คือเป็นเลข64 character นะครับปกติก็เป็น passphrase นี่แหละครับอยากใส่อะไรเป็น p share key ก็เลือกเอาได้ตามชอบเลยนะครับถัดมา access control access control ไม่ได้ใช้ครับพวก lock mac ถัดมา access control ครับพวก lock mac lock IP อะไรพวกนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ Site survey ก็ไม่ได้ใช้เขาจะสแกน wireless network ทั่วๆไปภายในนี้นะครับส่วน VPS ก็สามารถที่จะกดปุ่มด้านหลังเราเตอร์ค้างเอาไว้3 วิเพื่อเชื่อมต่อได้เลยหรือคุณจะตั้งค่าในนี้ก็ได้นะครับก็ผมไม่ค่อยได้ใช้ผมไม่ค่อยใช้ตัวทวนสัญญาณผมชอบลากสายแลนไปแล้วก็เอาไปขยายอีกทีหนึ่งด้วย AP นะครับส่วน schedule ก็คือตั้ง schedule ให้มีการ reboot ส่วน schedule ก็ตั้ง schedule ให้มีการ reboot หรือมีการทำ action ต่างๆนะครับถัดไปฟีเจอร์ก็เข้าใจว่าตรงนี้คือเป็นฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยมีพอร์ตฟิลเตอร์ให้พอร์ตไหนใช้งานได้บ้างหรือไม่ได้บ้างส่วนอื่นๆก็จะเป็นฟังก์ชันตามนี้นะครับ enable ping พอร์ต WAN ได้ไหมคล้ายๆกับ firewall สามารถปรับตรงนี้เป็นการเพิ่ม security ได้เพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการความปลอดภัยจริงๆเนี่ยห้ามข้างนอกปิงเจอพอร์ต WAN นะครับก็ตอนนี้เขาปิดอยู่นะถ้าคุณจะให้ปิงพอร์ต WAN ได้ก็คุณต้องติ๊กถูกนะครับ enable web access ผ่าน port WAN ตอนนี้คือเขาปิดอยู่เหมือน firewall ล็อกไว้หมดแต่อนุญาตให้เราเปิดได้ตามนี้คุณก็จะสามารถที่จะ enable ใช้งานได้บางอย่างนะครับสังเกตดูเขาทำมาให้แล้วเขา predefine security มาให้ระดับหนึ่งเพื่อความปลอดภัยไม่ใช่ว่าใครผ่านมาทำพอร์ต WAN ก็เจอเราเตอร์อะไรประมาณนี้มันไม่ security นะครับก็ประมาณนี้คุณสามารถเลือกเปิดเลือกปิดเองได้ตามชอบเลยนะครับแล้วก็พวกพอร์ตฟิลเตอร์สามารถ edit เพิ่มได้นะครับก็จะมีพอร์ตฟิลเตอร์ IP ฟิลเตอร์ MAC ฟิลเตอร์พอร์ต forward ก็มี URL filter ก็มีนะครับค่อนข้างดูดีเลยทีเดียวตรงนี้ส่วนพอร์ต forward นะครับก็ต้องดูว่าทางค่ายอินเทอร์เน็ตของคุณอนุญาตให้เข้ามาทางพอร์ต WAN หรือเปล่าปกติส่วนใหญ่เขาจะให้เน็ตบ้านแต่ว่าพวกเน็ตมือถือเนี่ยเขาไม่ให้ใช้งานผ่านพอร์ต WAN อยู่แล้วคุณจะต้องไปติดต่อเจ้าของค่ายมือถือก่อนนะครับเพื่ออนุญาตให้มีการใช้งานผ่านพอร์ต WAN เข้ามาเราจะได้ทำพอร์ต forward ได้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อจำกัดของการใช้งานเน็ตซิมนะครับก็ประมาณนี้ครับ
ส่วนหลักๆนะครับแล้วก็ management manage ค่อนข้างเยอะเหมือนกัน manage ก็จะมีตั้งแต่ time zone นะครับ time zone ก็เลือกเป็นออโต้ก็ได้นะครับตรงนี้เป็น current 2024 926โอเคเวลาด้วยนะครับเขาซิงเองนะซิง time zone select นะครับโอเคสามารถใช้คอมพิวเตอร์มาซิงก็ได้เวลาปัจจุบันหรือซิงกับ NTP ตรงนี้ก็ได้ปกติปล่อยให้เขาออโต้ซิงกับ D-Link ไปก่อนตามนี้เลยนะครับส่วนอื่นๆ DDNS ก็ใช้ได้ Daniel of Service Protect ก็ใช้ได้ TR69 ก็เป็นโปรโตคอลที่เอาไว้คุยกับระบบ IoT นะครับ IoT Device Management อันนี้ก็เขาทำมาให้เผื่อรองรับอนาคตนะครับส่วนถัดไป Log ครับเรื่อง Log สามารถที่จะ enable Log แล้วก็ส่ง Log ไปยัง syslog ได้นะครับก็ถือว่าโอเคคุณจะต้องมี syslog ที่ implement ขึ้นมาเพื่อรับ Log จากตัวนี้เป็น traffic log นะครับเรื่อง password ping diagnostic แล้วก็ test route ก็เป็นเครื่องมือส่วน system setting ก็เป็นเรื่องของการ save config การโหลด config แล้วก็การ reboot นะครับ auto reboot ก็ตั้งได้หรือ upgrade firmware ก็ได้นะครับก็จะมีประมาณนี้หลักๆสามารถตั้งค่าได้เองนะครับแต่ก็หลายๆฟังก์ชันมันค่อนข้างลึกนะตั้งค่าได้เยอะมากทั้ง VPN แล้วก็ทั้งการตั้งค่าได้ด้วยอื่นๆอย่างเช่น TR69 อย่างเงี้ยครับจะเป็นฟังก์ชันที่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเขาออกแบบมาให้ใช้ได้เยอะผมจะทดสอบเชื่อมต่อ WAN โหมดให้อินเทอร์เน็ตบ้านเข้าทางพอร์ต WAN แล้วก็พอร์ต LAN แล้วก็พอร์ต Wi-Fi ให้คอมพิวเตอร์เชื่อมต่อใช้งานนะครับเป็นลักษณะของการเอา D-Link ตัวนี้มาทำเป็น Router Failover นั่นเองนะครับเขาจะมาอยู่ขั้นกลางระหว่างเน็ตบ้านกับ Client นะครับแล้วถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตบ้านดาวเขาก็จะปล่อยสัญญาณอินเทอร์เน็ตจาก 4G มาให้เครื่อง Client ใช้นะครับผมสาธิตโดยการให้เครื่องคอมพิวเตอร์ที่ผมใช้อยู่ตรงนี้นะครับเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ที่ D-Link ตัวนี้ปล่อยออกมานะครับมาดูกันผมจะปิงผ่านไปยังอินเทอร์เน็ตบ้านแล้วก็ออกไปอินเทอร์เน็ตนะครับสังเกตดูค่อนข้างเร็วนะครับตัวนี้ผ่านอินเทอร์เน็ตบ้านนะแล้วก็ผมจะปิงไปยังเราเตอร์บ้านนะครับตัวนี้เป็น 192.68.10.1 คือเราเตอร์บ้านนะครับสังเกตดูการเชื่อมต่อเราเตอร์บ้านค่อนข้างเร็วนะครับแล้วทดสอบสปีดครับสังเกตดูสปีดนะครับโอเคอินเทอร์เน็ตบ้านผมความเร็วประมาณ50เมกะบิตนะครับตอนนี้เขาก็สามารถวิ่งไปได้ถึง62นี่ถือว่าเกินอินเทอร์เน็ตความเร็วเน็ตบ้านด้วยซ้ำไปก็โดยเฉลี่ยของผมวิ่งอยู่ที่ประมาณ60เมกะบิต per sec นะครับเป็นอินเทอร์เน็ตแบบคอปเปอร์นะผมอยู่ตึกนะครับสังเกตดูก็ได้เท่านี้แต่ถ้าเกิดเป็นอินเทอร์เน็ตผ่าน 4G จะได้ไม่เกิน20เมกนะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบดึงพอร์ต WAN ออกสังเกตดูเดี๋ยวผมจะยกให้ดูนะครับตอนนี้ผมเชื่อมต่อด้วยการเสียบพอร์ต WAN ตัวนี้เป็นเน็ตบ้านมาผ่านพอร์ต WAN แล้วผมเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่ปล่อยออกมาจากเราเตอร์ตัวนี้นะครับก็ได้ตามนี้ตอนนี้เน็ตบ้านทำงานอยู่นะครับตอนนี้ไม่หลุดเลยนะตัวนี้คือไม่หลุดนะครับตัวที่เป็น 192.8.10.1 นี่คือเน็ตบ้านผมจะดึงเน็ตบ้านออกนะครับมาดูกันว่าเขาสามารถปล่อยอินเทอร์เน็ตได้ปกติหรือเปล่าสังเกตดูเน็ตบ้านหลุดตัวนี้นะครับเนี่ยเน็ตบ้านหลุดนะพอเน็ตบ้านหลุดไม่เป็นไรคอมผมก็ยังต่อเน็ตได้สังเกตดูปิงไทม์เปลี่ยนจาก40เมกะบิต per sec ปิงไทม์เปลี่ยนนะครับจาก40มิลลิเซกกลายเป็นประมาณ50-60มิลลิเซกนี่คือเป็นความเร็วอินเทอร์เน็ตที่ออกผ่าน 4G นะครับเขาไม่ได้ผ่านตัวเราเตอร์บ้านแล้วหาเราเตอร์บ้านไม่เจอผมจะทดสอบสปีดนะครับGo อีกรอบหนึ่งสปีดควรจะเหลือแค่20เมกะบิต per sec นะครับเพราะว่าเป็นซิมของฟินโมบายได้แค่20ก็ประมาณนี้พอเข้าอยู่นิ่งๆแล้วสามารถที่จะรวมสัญญาณขึ้นไปได้ถึง24เลยนะครับ25เลยฟินโมบายโอเคมีปิงไทม์แกว่งเล็กน้อยตอนทดสอบสปีดนะครับสังเกตดูตอนนี้ก็ยังเชื่อมต่อเราเตอร์บ้านไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าผมถอดออกนะครับเป็นการ fail over อินเทอร์เน็ตนั่นเองถ้าเกิดว่าอินเทอร์เน็ตหลักดาวไปเขาจะเอาอินเทอร์เน็ตจากซิม 4G มาใช้งานแทนนั่นเองก็ถือว่าค่อนข้างเป็นทางเลือกนะสำหรับองค์กรขนาดกลางขนาดเล็กนะครับที่มีสาขาอยู่หลายที่
เอาตัวนี้ไปช่วยด้วยเอาไปกั้นกรณีที่อินเทอร์เน็ตดาวน์อุปกรณ์ของคุณก็ยังสามารถเชื่อมต่อเน็ตได้นะครับถึงแม้ว่าบางทีอาจจะไม่ได้เข้าสำนักงานใหญ่เชื่อมต่อ VPN ไม่ได้แต่ก็ใช้ช่องทางที่เป็น 4G มันก็กลับมาสามารถเชื่อมต่อ VPN ได้เช่นเดียวกันนะครับแนะนำว่าหาช่องทางสำรองเอาไว้เผื่อกรณีที่เน็ตหลักดาวมีโอกาสดาวอยู่แล้วนะครับพอเน็ตหลักดาวเขาก็เอาอินเทอร์เน็ต 4G ซึ่งมาพร้อมอยู่แล้วนะอยู่ในเราเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วมาใช้งานนะครับโดยรวมก็ถือว่าโอเคดีตรงนี้ก็ไม่ค่อยกินพื้นที่นะครับสามารถวางตรงไหนก็ได้วางง่ายด้วยแล้วก็ขนาดเล็กน่าจะอยู่ประมาณ15คูณ15เซนนะครับพื้นที่เสาใหญ่สามารถวางตรงกลางห้องหรือโต๊ะคิดเงินเอาไปใช้องค์กรขนาดเล็กกับเครื่องโพสต์หรือว่าเอาไว้ในรถก็ได้นะครับก็เอามารีวิวให้ชมประมาณนี้ทดสอบให้ชมแล้วก็สามารถที่จะเห็นฟังก์ชันข้างในตั้งค่าได้แล้วผมว่าตัวนี้ก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งที่ไม่แพงนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการ 4G LTE มาใช้งานเน็ตทั่วไปแล้วมีฟังก์ชันพวกนี้อยู่สามารถสแปร์ทำเป็น failover อินเทอร์เน็ตได้ด้วยทำเป็น VPN Gateway ได้ด้วยก็ถือว่าโอเคดีครับตัวนี้น่าใช้ครับ D-Link DWR 905ครับผมท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวผมจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ